สวัสดีครับตอนนี้เราอยู่ที่ Thailand Circuit นครชัยศรีนะครับตอนนี้เราอยู่ที่สนาม R2M ใช่ไหม ใช่ครับผม เป็นสนามสุดท้ายของปีนะฮะ สุดท้ายแล้ว เป็นสนามที่ สนามที่ 4เป็นรายการ 4วันนี้เรามาดูเบลเหมือนเดิมนะครับ เบลครับเบลลงรุ่น 650 650 เป็น CBR ครับผม เห็นบอกว่าอยากได้ Overall ด้วยป่ะ เอาโออใช่แต่ว่าโออรุ่นนี้ยากหน่อยมีตัวพันอยู่ด้วย เอาเขาให้ตัวพันวิ่งกับ600ได้เหรอ 600 วิ่งกับตัวพันด้วยเพราะว่าคนลงแข่งในรุ่นมันน้อย อ๋อ ก็รู้กันไปเลยแต่ว่าถ้าเอาโออได้ชนะพันได้นี่คือโหดสัตว์ เพราะว่าด้วยซีซี600กับพันนึงมันต่างกันเยอะครับ ถามว่ามันไล่ได้ไหมไล่ได้แต่เวลาทางตรงเนี่ยสู้ไม่ได้แน่นอน ใช่คลิปนี้ผมจะไม่ค่อยลงไปถ่ายสนามนะฮะ เพราะว่าขี้เกียจครับผม อ๋อ แต่ผมจะเปลี่ยนวิธีการถ่ายคลิปนะฮะ ผมจะสัมภาษณ์นักแข่งเพราะว่าคลิปผมไม่เคยสัมภาษณ์นักแข่งมาก่อน จริงๆจัง นักแข่งค่อนข้างเขินกล้อง ๆจริงเหรอ ใช่ ไม่เห็นมันจะเขินเลยเอาว่าเดี๋ยวเราไปคุยกับนักแข่งเราดีก่อนนะครับผมรายการตัวพันครับอันนี้เป็นคิก110ใส่กล่อง HER ที่อะไรวะอันนี้เป็นเกียร์โต้เป็นเจนใหม่ของการแข่งรถเป็นเจเนอเรชั่นใหม่ไม่ต้องมีคันแล้ว ไม่ได้อะไรเลยกูไม่ได้อะไรเลย แล้วเหรอ นี่ท่ออะไรอ่ะ ท่อเป็นคาร์บอนจอมไทยครับผม เป็นงานบอม นี่คือนักแข่งของเรานะครับชื่ออะไรนะครับ ชื่อเบลครับผมเบลศิลปกรสุริพรครับ เลขที่ประจำตัวที่ชอบคือ 26 26ครับ 26ไม่ใช่26นะครับปกติเข้าความเร็วอย่างนี้ขับอะไรบ้างในความเร็วอ่ะ ทุกอย่างที่มีเครื่องยนต์พี่ เครื่องยนต์เลยอะแล้วแข่งตั้งแต่อายุเท่าไหร่นะ 6 ขวบ 6 ขวบเริ่มจาก วิบากมอเตอร์คอร์ส แล้วก็มาเป็นสายพานอย่างที่เคยบอก ใช่ครับคิกวันเมกเลส แล้วก็มาไปเป็นอะคาเดมี่ของ Honda ใช่แล้วก็ไปขับของบิ๊กวิงด้วยครับ ของ Big Wing ใช่ตั้งแต่300 500 650 แล้วก็ขึ้นมา เป็นพัน พันเลยพันนี่คือเป็นแฟคทอรี่ตัวเองแล้วหรือว่า ใช่พี่ ของนัก กินเอง ของตัวเองแล้ว แล้วก็หนามนี้ก็ได้แชมป์ไป ใช่แชมป์ เป็น ประจำปี เป็น ด้วย ของ เป็นแชมป์ประจำปีครับในงานอาร์เทมซูเปอร์ไบค์2019 เป็นจูเนียร์นะ ใช่ เพราะอายุยังน้อยครับ แต่หน้าอาจจะไกลนิดนึงนะ ปีนี้แข่งกี่รายการ แข่ง2 รายการครับพี่อาร์เทมซูเปอร์ไบค์กับ BIC เป็นรายการหลัก ใช่รายการหลักคือ BIC ครับ ใช่ ที่บุรีรัมย์จบไปแล้ว จบไปแล้วนะ ตอนนี้แข่งอยู่2รุ่น ใช่พี่ ก็มี เป็น ของ BRC ตัวพัน ใช่เป็น ZX10R Kawasaki ZX10R แล้วก็ RPM เป็น Honda CBR 650 เสียดายรถมีปัญหาหนึ่งไม่งั้นอาจจะเฉือนโอเวอร์ออที่ตอนนี้เป็นมีตัวพันลงด้วย ใช่ครับเอาวัน ใช่น้ำมันเดือด เห็น น้ำมันเดือดสายหน้าหลายที่อยู่ในสนาม อันนี้เข้าที่เท่าไหร่อ่ะของทั้งหมด ที่3 overall พี่ อ๋อที่ ใช่ แต่เป็นที่ 1ของรุ่นนะฮะเหมือนเดิมตามสเต็ปส่วนใหญ่อายุน้อยๆเขาไม่ค่อยกล้าขับกันนี่ดูสนามนี้เหมือนจะมีเบลคนเดียวเลย อายุน้อยสุดเลยไหม น้อยสุดพี่ น้อยสุดอายุ น้อยสุด 21 ใช่ ครับผมย่างเขา22
โอเคก็จบการรายงานวันนี้อย่าลืมสับสไครต์ไลค์แชร์นะครับอันนี้ได้ขับตัว650สนามเป็นไงบ้างครับ มัน นี่ไงมัน เสียงดัง ดึง เลย จาก ดึง จากวันนั้นที่พี่ลอง CBR 1000 SP ไป กับวันนี้พี่มาลอง 650 รู้สึกว่าอันนี้ดึงกว่าปะต้น จริงๆใช่โค้งมันเยอะนะ รุ่นเรา แต่ว่า หนักมาก คันเร่งมันนี่หน่อย มันชิดใช่ไหม มัน แต่จังหวะกลับรถอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยกล้าไง เพราะ แต่ทางตรง ว่า โอเคกล้าซัดเมื่อกี้ก็ได้100ต้น คือหนึ่งเลยความรู้ที่ทำไมเราควรที่จะตั้งคันเร่งชิด เป็นมงคลนะ แต่สำหรับผมคือถ้าเราใช้คันเร่งห่างครับมันมีช่วงฟรีอะไรพวกเนี้ยนะเวลาเราเปิดคันเร่งออกโค้งเนี่ยมันไม่เนียนไม่เสถียรถูกแต่ที่เนี่ยถ้ามันไม่มีช่องว่างเลย มันไม่มีช่องฟรีเลย มันก็ติดคันเร่งไว้ ใช่มือเราก็สัมผัสคันเร่งเลย ไม่ต้องไปรอช่วงจังหวะฟรีนั่นเลยสรุปมันใช่ไหมพี่น้ำหนักเป็นไงบ้าง น้ำหนักรถคิดว่าหนักกว่า ST ใช่หนักกว่า SP อยู่แล้ว กี่โล 182กิโลครับ 182กิโล ใช่ครับจากเดิม210กิโล แสดงว่าถ้าเทียบกับรถเดิมก็เบากว่าเยอะ เบากว่าแน่นอน เบากว่าแน่นอน จากที่ลองตัวที่เป็นแข่งแบบว่าไม่ได้ทำอะไรเยอะตัวแข่ง อ๋อ นี่คันนี้ครับนี่ด้วย CBR 1000 SP เพราะว่าเราไม่ใช่นักแข่งไงเราจะรู้สึกชอบฟิลแบบอย่างนี้มากกว่ารถที่แบบท็อปจัด I've been running away from you. I've been trying. วันนี้ขับไม่ได้เลยนะเนี่ย ไม่ได้เพราะชิปเตอร์มันหักของยี่ห้อโนเนมนี่คือความรู้เรื่องชิปเตอร์นะครับผม ถ้าเราใช้ของดีเนี่ย เราตั้งหน่วงได้ละเอียดมาก ตั้งเป็นมิลลิเซกเลยตั้งเป็นเสี้ยววินาทีว่าให้มันละเอียด ให้มันหน่วงช้าหน่วงเร็ว มัน เหมือนบ้าน มันก็เป็นลูกสูบเหมือนกันครับ แต่ที่ได้ยินว่ามีก็คืออันนี้มันของเดิมติดรถมา เป็นไฟแนนซ์ของจะเป็นอย่าง คนรถติดลบไม่ดีเหรอ ก็ดีจริงๆมันมากับกล่องรถเดิมอยู่แล้ว ถามว่าดีไหมมันก็ดีอยู่แล้ว แต่มันจะนิ่มไป ถ้าเป็นอย่างของผมเนี่ยของเลผิดนะไม่มีช่วงเลย เห็นไหมครับนิดเดียวเองแล้วจังหวะเกียร์แบบไม่สั่นไม่คลอนคือไม่ต้องกลัว ถ้าส่วนมากรถส่วนใหญ่การเรากดเนี่ยมันจะหลวมเนาะแต่ของเราไม่หลวม กึกๆเลย ใช่วินาทีมีค่าจอมไทยครับ ขับรถรอบสนามเล่น บอกว่าซื้อราคาถูกด้วยแต่ว่าอยากรู้ มาได้ที่บูธยางเดี๋ยวนี้ได้เลยนะเพราะตอนนี้เขากำลังทำงานกันอยู่ เราไม่รบกวนดีกว่า เดี๋ยวไปบูธต่อไป